จังมากใช้ลงบ่อแล้วเนี่ยเรียนอยู่แล้วมาได้เลยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นเมื่อก่อนอยู่แถวนี้ป่ะผมจะรู้จักไม่มีในลายน้ำถึงสายไฟนี่ไม่มีผู้แม่มันต้องการมากินง่ายขายได้ครับแม่ใช้ตานั่งจ้องนั่งเนี่ยนั่งเนี่ยตั้งตัวชาติวันเกิดมาให้ด้วยนะผมจะแล้วมาสั่งยามีแต่สิ่งดีๆนั่งตอนทำได้ทุกอย่างยกขาของปีนี้เขาเป็น19ใช่ไหมโอเคไม่จวง9ปีเป็น19วันนี้มาสายนี่ก็มาสายวันนี้รถติดมากเลยรถติดถ้าจุดที่ได้คนจ่ายละคนสงสัยซื้อของใช่ซื้อของเยอะเดี๋ยวยกข้าวบอกนะยกไปได้ลงเลย
ชายจะมา3 เที่ยวว่าเป็นกัน โรงเรียนจบกันบ้างค่ะ คุณ แป๊บเดียว อันนี้พิเศษ เอามองเอาจาก เรื่องรักรัก เมื่อก่อนอยู่แถวนี้ป่ะผมจะรู้จักไม่มี ในไลน์เขาบอกอร่อยก็เลย อ๋อ ขอไม่ต้องขอไม่ต้องขอ อันเนี้ยเรียนอยู่ครับ อ๋อ อยู่เด็กจะเด็กจะขายกำลังมาที่อ่ะ ไม่ว่ากันนั่น ใช่ ยังชื่อมาถึงตัวอีก อ่าแต่ว่าไปต่อกันเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวอาเก็บ ถ้าจะเข้าใกล้ ตอนนี้ก็ติดไกลนะอยู่ห้อง จะใกล้ว่า ติดไกลห้อง ก็เกิดจะ เออ จะใกล้ลงบ่อแล้ว เล็บ หลังจากมา เพื่อนคุยปากครับคุยไม่ค่าจบ อ๋อ ปากตาแปะนั่น นั่งกินเนี่ยเราจะเสร็จกิน ใส่ร้านแล้วนี่นะใส่ เจ้าบอกว่าตัด อ๋อที่ผมตั้ง อันนี้เอาก่อนอันนี้ไม่ได้ นี่ก็300 มันก็สั่งแยกเอาไปด้วย เช็ด ยกขาแค่ละพายขี่พายสั่งไปจุฬาจังหวัดตะวันตกการทำสั่ง อันนี้ของอ๋อตัวใหญ่ซีได้ไหมจะทำไอ้ซี การเนี่ย ไม่ไม่เอา มันเอาเบาขาไปแย่มาไปสิบลูกนะ ฮะ เอาไปสิบลูกนะ ไม่เอาเขาแกะพอ สิบก็พอ เหมือนเดิมเขาขายคนแหละเนี่ย นี่ จะหา
จ่ายมาหามาเข้าบ่มาจ่ายเดี๋ยวรอ cho nó đi xả ra bao เดี๋ยวตามมา Hả? Rồi đâu đấy? Uống hàng à? โอ้โหถามจริงดีว่ะ mua lại 10 lần 10. Đó có cả มา máu. จ่ายมาเลิกโทรศัพท์อ่ะ À, รับจ่ายก่อนเลยรับจ่ายรับจ่าย lúc trai. Chúng cho. อันนี้ทุ่มหนึ่งนะโอเค À. Uống lấy cái lớp cho thì ra. Các bạn. ต้องถ่ายทุ่มหนึ่ง Cái lớp cho là เรามีความรู้ไม่